เวลาที่เราเข้าไปรับประทานอาหารในร้านอาหารทะเลที่เขามีสัตว์ทะเลเป็นๆแล้วเราสั่งตามเมนูมาทานอย่างนี้ผิดศีลข้อที่1หรือเปล่าก็นำมาตอบเป็นคือต้องทบทวนกันนะเพราะว่าคำถามประมาณอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่มาจากความรู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมกับการฆ่าหรือว่ามีปาณาติบาตกรรมนะเกิดขึ้นแล้วหรือยังมันไม่ใช่แค่เรื่องตรงนี้แต่ว่ายังครอบคลุมถึงเรื่องที่มันอาจจะมีส่วนทำให้เราเกิดความรู้สึกประมาณนี้เช่นนะอย่างแมวโดดเข้าท้องรถเข้าไปให้รถเราเหยียบนะหรือว่าชนสุนัขที่มันข้ามถนนแบบไม่ดูตาม้าตาเรือนะเมื่อสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่มันดับไปแล้วเราเกิดความรู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมนะย่อมมีความกังวลใจเป็นธรรมดาความกังวลนั้นมีแค่ความรู้สึกว่าเราทำให้มันตายลองคิดง่ายๆนะถ้าใครเคยมีประสบการณ์ชนหมาแมวตายทั้งที่เราขับรถของเรามาดีๆแต่มันกระโดดเข้าล้อรถเองนะมาพอดีเลยเจอล้อรถของเราพอดีกระโดดแบบที่มันไม่มีการมองซ้ายมองขวาตามธรรมเนียมกฎกติกาจราจรใดๆทั้งสิ้นนะนึกจะจบชีวิตก็มาจบด้วยรถของเราเลยสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาก็คือว่าเรานะทำให้มันตายเป็นความรู้สึกแบบนี้ซึ่งพอถ้าคนไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้ถือศีลไม่ได้มีความมุ่งหวังที่จะปฏิบัติธรรมไม่ได้มีความมุ่งหวังที่จะยกจิตยกใจนะก็มันเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับมันโง่เองหรือว่าไม่ดูตามม้าตาเรือเองแต่สำหรับคนที่คิดถือศีลตั้งใจถือศีลเนี่ยมันจะรู้สึกไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือเราทำให้มันตายเกิดความคิดเกิดความรู้สึกขึ้นมาแบบนี้มันไม่มีทางนะที่จะสงบจิตสงบใจลงได้จนกว่าจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าปาณาติบาตมันเกิดขึ้นครบวงจรอย่างไรที่มันจะเป็นกรรมที่มันจะมีเงาติดตามตัวเราไปนะว่าเราได้ทำปาณาติบาตครั้งหนึ่งแล้วจะต้องมีองค์ประกอบมีปัจจัยนะที่ชี้ขาดได้ชัดเจนนะครับ1คือสัตว์นั้นมีชีวิตจริงๆไม่ใช่คิดเอานะอย่างบางทีเราเห็นเงาก้านกล้วยนะนึกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นผีเป็นอะไรแบบนั้นนะหรือเห็นไอ้สายยางนึกว่าเป็นงูนะแล้วเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าทึกทักว่านั่นน่ะเป็นงูแน่ๆไอ้เนี่ยความรู้สึกแบบนี้อุปทานแบบนี้เป็นตัวตัดสินว่าสิ่งนั้นไม่มีชีวิตจริงๆถึงแม้ว่าเราเห็นสายยางแล้วนึกว่าเนี่ยเป็นงูแล้วเราเอาไม้ไปตีมันตายนะจะเอาไม้ไปทุบมันให้ตายเนี่ยอย่างนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นปาณาติบาตมีแต่เจตนาแต่ว่าสิ่งนั้นไม่มีชีวิตอยู่จริงนะปาณาติบาตก็ไม่ครบตั้งแต่องค์แรกแล้วนะ1นะองค์แรกนะสิ่งนั้นมีชีวิตจริงอย่างหมาแมวที่ตายหรือปูเป็นปลาเป็นนะที่เราไปกินในร้านเนี่ยถ้าสิ่งนั้นมีชีวิตจริงๆเนี่ยอันนี้นับเป็นองค์แรกองค์ที่2คือเรามีเจตนาที่จะฆ่ามันโทษองค์ประกอบที่2นะคือเรารู้ว่าสิ่งนั้นมีชีวิตคือบางทีเนี่ยถ้าไม่ขึ้นต้นในการรับรู้ถ้าไม่ขึ้นต้นในการเล็งเห็นว่าสิ่งนั้นมีชีวิตเนี่ยนะมันจะขาดองค์ประกอบที่สำคัญไปยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราเห็นเงาตะคุ่มเรานึกว่าเป็นก้อนหินทั้งที่จริงๆแล้วอาจจะเป็นหลังสุนัขหลังแมวนะเราเห็นในเงามืดแล้วเสร็จแล้วเราอาจจะอยากซ้อมยิงปืนเล่นนะ
อย่างนักร้องบางคนที่เพิ่งซ้อมยิงปืนขึ้นฟ้าไปอะไรแบบนี้เนี่ยนะเราเล็งไปที่นั่นด้วยความคิดว่าเป็นก้อนหินแล้วเรายิงมันพอยิงปุ๊บก้อนหินร้องได้นะเองนะแล้วก็ตายให้ดูว่าตกลงไม่ใช่ก้อนหินแต่เป็นหมาเป็นแมวนะอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการทำปาณาติบาตเพราะว่าใจเนี่ยไม่ได้รู้อยู่ไม่ได้นึกอยู่ไม่ได้สำคัญอยู่ว่านั่นเป็นสิ่งมีชีวิตนะเราตั้งใจที่จะยิงหินยิงก้อนหินยิงสิ่งที่อุปทานของเราเนี่ยมันบอกเราว่านั่นคืออะไรนะไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงหมาแมวเพราะฉะนั้นปาณาติบาตก็ไม่เกิดขึ้นนะอันนี้สององค์แล้วนะองค์แรกสิ่งนั้นมีชีวิตองค์ที่สองรู้ว่ามีชีวิตองค์ที่สามคือตั้งใจว่าจะให้มันตายดับคือจะสังหารมันนั่นเองปลิดชีวิตมันนั่นเองถ้าหากว่าไม่ได้มีความเล็งอยู่ไม่ได้มีความตั้งใจอยู่ว่าจะให้มันตายนะแล้วเราเนี่ยอย่างกรณีเนี้ยอย่างกรณีไปขับรถทับสุนัขหรือแมวนะที่มันโดดเข้าท้องรถเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้ประมาทนะอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นปาณาติบาตนะเข้าใจดีๆนะทำให้มันตายมีส่วนทำให้มันตายกับปาณาติบาตมันคนละเรื่องกันองค์ประกอบข้อที่4นะคือมีการพยายามฆ่ายกตัวอย่างง่ายๆบางทีเนี่ยเราตั้งใจที่จะฆ่าแต่เปลี่ยนใจนะคืออยากให้มันตายแหมมันมาเป็นอย่างงูเนี่ยนะเลื้อยมามีความรู้สึกว่ามันจะมาทำร้ายเรามันจะมาทำร้ายคนที่อยู่ในบ้านเรานึกอยากจะเอาไม้มาตีนะมีเจตนาให้มันจะตายแล้วแต่ยังไม่ได้ลงมือคือมันอยู่ในใจเราเฉยๆมือไม้ของเรายังนิ่งอยู่ยังไม่ได้ไปเอาอุปกรณ์ในการฆ่ามาทำการฆ่ามันยังไม่ได้มีการพยายามนะด้วยพลังของเรานะจะเป็นพลังกายหรือพลังใจก็แล้วแต่ไปทำให้มันตายอย่างนี้ก็ยังไม่ครบองค์ปาณาติบาตและถึงแม้ครบองค์4ประการแล้วนะคือสิ่งนั้นมีชีวิตรู้ว่ามันมีชีวิตเจตนาฆ่ามันพยายามฆ่ามันแต่ถ้าหากมันยังไม่ตายนะคือสิ่งมีชีวิตนั้นยังคงอยู่อย่างนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นปาณาติบาตครบวงจรคือเงากรรมมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราพยายามฆ่ามันแล้วมันตายจริงตัวนี้แหละถึงจะเกิดเงาตามตัวของเรานะเป็นปาณาติบาตเมื่อปาณาติบาตเกิดแล้วมีเงาตามตัวขึ้นแล้วไม่สามารถที่จะลบล้างได้ด้วยการทำบุญอุทิศส่วนกุศลหรือว่าด้วยวิธีการอุบายใดๆทั้งสิ้นนะเมื่อเกิดเงาตามตัวแล้วอย่างไรมันก็เป็นเงาตามตัวแล้วคือพูดง่ายๆสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงแล้วปาณาติบาตกรรมไม่ว่าเวลามันจะผ่านล่วงไปอีกกี่ปีอีกกี่ร้อยปีหรืออีกกี่ชาติกี่กับกี่กันก็แล้วแต่นะถ้าหากว่ามันยังไม่ได้คิวผลิตผลนะยังคิวกรรมเนี่ยยังไม่ถึงเวลาผลิตผลแล้วมันก็จะตามตัวเราไปอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสนะว่ากรรมเนี่ยเป็นเหมือนกับเงาตามตัวเรามันเงาจริงๆนะแต่ไม่ใช่เงาในแบบที่โดนแสงอาทิตย์แล้วเห็นสีดำๆทอดไปบนพื้นนะแต่ว่ามันเป็นถ้าเป็นเงาบาปเนี่ยมันก็จะมีอะไรมืดๆซึ่งไอ้มืดๆแบบนี้นะมันเข้าคิวกันอาจจะเป็นหมื่นอาจจะเป็นแสนคิวอย่างที่พระนนท์เคยพูดไว้บอกว่าพวกเราเนี่ยนะเป็นสังสารสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีชีวิตอยู่โดยที่ชุ่มด้วยบาปนะคือจะใช้ชีวิตมากี่ชาติกี่ภพก็แล้วแต่มันต้องได้ทำบาปกันทั้งนั้นบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปนะแล้วก็ไอการที่มันเกิดเงากรรมขึ้นแล้วเนี่ยเราจะไปเอาอะไรไปทำลายมันไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีล้ำยุคขนาดไหนหรือว่าสิ่งวิเศษในจักรวาลดาวดวงใดก็ตามนะ
มันไม่สามารถไปทำลายได้เพราะว่าเงากรรมหรือว่ากฎแห่งกรรมมันเป็นเขาเรียกว่าลำดับความสำคัญพลังความสำคัญของมันยิ่งใหญ่ขนาดที่ทำให้เกิดจักรวาลทั้งจักรวาลพูดง่ายๆว่ามันอยู่เหนือไอ้สรรพสิ่งนะไอ้ความมีตัวตนอะไรทั้งหลายเนี่ยไหลมาจากการมีกรรมการต้องชดใช้กรรมเพราะฉะนั้นจะเอาอะไรที่มันอยู่ในจักรวาลเนี่ยจะวิเศษวิโสขนาดไหนไปทำลายเนี่ยไม่ได้แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลายท่านมีบารมีถึงที่สุดแล้วนะทำที่สุดทุกข์ได้แล้วกำจัดกิเลสได้หมดแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วเป็นพระพุทธเจ้าแล้วมีบุญที่สุดสูงสุดในอนันตจักรวาลแล้วเนี่ยท่านยังต้องเสวยกรรมเก่าพระพุทธเจ้าท่านแจกแจงไม่ละเอียดยิบเลยนะว่าตอนวันท้ายๆก่อนเสด็จดับขันปรินิพพานเนี่ยท่านยังต้องใช้กรรมเล็กๆน้อยๆนะอย่างเช่นว่าอยากกระหายน้ำนะอยากได้น้ำดื่มแต่ก็น้ำก็ขุ่นดื่มไม่ได้นะเพราะเมื่อนานมาแล้วท่านเคยเป็นเจ้านายของวัวนะท่านเห็นน้ำขุ่นท่านก็เลยอยากให้วัวของท่านเนี่ยเดินไปกินน้ำข้างหน้าเอาที่มันใสกว่าแค่นั้นท่านก็ยังต้องได้รับผลนะเสวยผลในพระชาติสุดท้ายวันเกือบท้ายๆเนี่ยก็คิดดูก็แล้วกันทีนี้กลับมาตอบคำถามนะถ้าเราเข้าร้านที่มีปูเป็นๆนะหอยเป็นๆไอของสดทั้งหลายเนี่ยที่เขาบอกว่ามามันเป็นของสดเนี่ยไม่ใช่บอกประกาศอย่างเดียวเอามาตั้งให้ดูเป็นตู้ด้วยนะเรามีส่วนกับการฆ่าหรือไม่ก็มาสำรวจเอาจากเนี่ยองค์ประกอบของปาณาติบาตกรรมเนี่ยนะว่าเรามีสิ่งนั้นมีชีวิตไหมเนี่ยเห็นเลยอยู่ในตู้ชัดๆเรารู้ไหมว่ามันมีชีวิตนะเคลื่อนไหวเนี่ยมันต้องมีชีวิตแน่ๆแหละนะเรามีเจตนาฆ่าไหมถ้าหากว่าเข้าร้านประเภทที่ให้สั่งนะว่าจะเอาปูตัวไหนจะเอาสัตว์ตัวไหนสัตว์ทะเลตัวไหนไปทำอาหารมาให้เรานั่นแหละเจตนาสั่งฆ่าแล้วนะมีส่วนแล้วเต็มส่วนความพยายามฆ่าเนี่ยก็คือตอนที่เรานั่งรออาหารนั่นแหละนั่งรอเขามาเสิร์ฟนั่นแหละเราไม่คิดไปห้ามปรามเขานั่นแหละตรงนั้นแหละความพยายามที่จะฆ่านะคือไม่จำเป็นที่เราจะต้องลงมือลงไม้ด้วยตัวเองแต่มันอาศัยอำนาจอาศัยพลังของความเป็นเราเนี่ยมีความสามารถที่จะสั่งให้เขาฆ่าสิ่งมีชีวิตได้นะเท่านั้นก็เรียกว่าเป็นการเจตนาฆ่าและการนั่งรอเฉยๆนะก็คือการพยายามฆ่าแล้วนะไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปลงมือลงไม้บีบคอมันนะหรือว่าเอามีดไปแทงมันด้วยตัวของเราเองคำสั่งของเรานั่นแหละมันคมพอๆกับมีดแล้วถ้าหากว่าสัตว์นั้นตายจริงคือเห็นมาอยู่ในจานเนี่ยนะอย่างนี้เสร็จแน่นอนนะเป็นปาณาติบาตครบองค์จะไปแก้ตัวจะไปอ้างอะไรอย่างอื่นที่ไหนนะว่าเราไม่ได้เป็นคนลงมือแทงเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าสิ่งมีชีวิตนั้นตายด้วยเจตนาของเราและความพยายามของเราก็คือการนั่งรอโดยไม่เข้าไปห้ามปรามแต่ถ้าหากว่าเราเข้าไปในร้านอาหารที่เขาบอกว่าขายอาหารสดนะโดยที่เราไม่รู้ไม่เห็นคือไม่ได้เห็นตู้ปลาไม่ได้เห็นตู้ที่เขาเอามาโชว์นะหรือว่าเดินตามเข้าไปอย่างนั้นเองคือไม่ได้รู้ว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารประเภทที่เขาจะฆ่าชีวิตกันสดๆมาเป็นอาหารเสิร์ฟใส่จานให้เรานะอย่างนี้การรับรู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีชีวิตมันไม่เกิดขึ้นในใจของเราแล้วก็ความตั้งใจว่าหรือเป็นคนสั่งว่าจะเอาตัวนั้นจะเอาตัวนี้เนี่ยนะไม่มีกำลังใจในการฆ่าก็ไม่มีอย่างตอนเรานั่งรออาหารเรามีความสำคัญว่าเรารอศพสัตว์ที่ถูกปรุงใส่จานมาให้เราคือพูดง่ายๆว่านึกว่ามันตายอยู่แล้ว
ไม่ได้นึกว่ามันเพิ่งมาตายตอนเราจะเดินเข้ามาในร้านนะอย่างนี้เนี่ยองค์ประกอบหรือว่าตัวที่จะชี้ขาดนะว่าเป็นปาณาติบาตมันไม่มีมันมีแต่ความรู้สึกว่าเราเดินเข้าร้านอาหารไปแบบลูกค้าคนหนึ่งแล้วก็สั่งอาหารแบบไม่รู้ไม่เห็นว่ามีการฆ่าฟันอะไรกันที่ไหนนี่หลายคนที่มีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คงจะนึกอยู่ในใจว่ามันจะไม่มีส่วนได้ยังไงในเมื่อเป็นคนสั่งอาหารมันมีความต้องการอาหารนะเขาก็เลยต้องไปซื้อมาจากโรงฆ่าสัตว์โรงฆ่าสัตว์ก็มีงานนะถ้าไม่มีคนในโลกสั่งเลยสัตว์ก็คงไม่ตายอันนี้จริงๆเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานานแต่เดี๋ยวผมจะพูดสั้นๆแค่ว่านะโลกเราหรือว่าทั้งจักรวาลเนี่ยมันคือจักรวาลแห่งการเบียดเบียนอยู่แล้วเราจะมีเจตนาหรือไม่มีเจตนาก็ตามนะเมื่อตราบใดที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้จักรวาลนี้มันต้องมีการกระทบกระทั่งมันต้องมีการเบียดเบียนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งมันเป็นห่วงโซ่ของการเบียดเบียนอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าตัวตัดสินว่าจะเป็นกรรมหรือไม่เป็นกรรมนะอันนี้พูดตามเนื้อผ้านะต้องทำความเข้าใจนะว่าไม่ใช่การมาพยายามที่จะบิดเบือนเพื่อที่จะเอาประโยชน์เข้าตัวนะแต่เราพูดกันเรื่องของกรรมพูดกันเรื่องของปาณาติบาตเราต้องพูดถึงองค์ทั้ง5นะอย่างครบถ้วนถ้าหากว่าไม่มีองค์นะคือตัวการรับรู้ว่ามีชีวิตนึกว่าเป็นศพไปแล้วเนี่ยตัวตั้งเนี่ยถ้าไม่มีสักอย่างเดียวนะมันไม่ใช่การฆ่าแล้วมันไม่ใช่ปาณาติบาตแน่ๆแล้วแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเจตนาฆ่านะวัดกันง่ายๆเราไม่มีความรู้สึกนะว่าเราใช้กำลังใช้แรงไม่ได้ออกแรงใดๆในการทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นตายอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นปาณาติบาตนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะครอบคลุมนะกับคำถามที่ว่าเราสั่งตามเมนูเฉยๆนะกับสั่งว่าจะเอาตัวนั้นตัวนี้มันต่างกันยังไงนะครับ